สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามและรับชมเบิดสุขุสุขคนพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและพี่น้องที่อยู่ทั้งต่างประเทศเนาะและ FC ที่ติดตามเบิดสุขุสุขคนพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโบเงินเบาเหล่าเทิงพี่น้องสบายดีตอนเช้าพี่น้อง6 โมงนะตอนนี้เนาะพากันออกมาให้มาหน้าพี่น้องมื้อนี้สิมาซ่อมแซมเพื่อนกระตอบเทียงหน้าพี่น้องพอดีมันเซเนาะมันสีงอยลงแหละพอดีมันถือฝนตกว่าง2-3 มื้อก่อนเนี่ยมันมีลมพัดแห้งพี่น้องกะมันสีงอยลงเลยพี่น้องมื้อนี้สิมาอยู่เพื่อนพี่น้องพุ่นแหละเพื่อนกระตอบเทียงหน้าพ่อเฒ่าเพิ่นอยู่หน้านี่แหละพี่น้องนี่คือบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องกะรู้สึกว่าค่อนข้างเย็นสบายพี่น้องส่วนนี่กาแม่นน้องคิงกับสาวมินนี่เพิ่นหาคุดกุดจีพี่น้องหาคุดกุดจียามเช้าพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้หรือบ่นะพี่น้องก็อากาศค่อนข้างเย็นเนาะยามเช้าจังซี่เพราะว่าแดดก็บ่ทันออกพี่น้องเพราะว่ามันมีเสื้อน้ำเนาะที่มันฝนตกวัง2 มื้อก่อนนี่เนาะมื้อซื่นฝนตกพี่น้องทางบ้านเฮาก็ออกมาแต่เช้าๆมื้อนี้พี่น้องสิมาอยู่เพื่อนมาซ่อมแซมเพราะว่าใกล้สิหอดฤดูเฮ็ดไห่เฮ็ดหน้าแหละพี่น้องกะต้องเกี่ยมไว้พี่น้องเนาะใกล้สิหอดเดือน6แล้วกันนี่กะเดือน5หรือว่าพฤษภาพี่น้องบ่ไหวพี่น้องถึกลมยามใดเซยามนั้นพี่น้องมันสิลมพี่น้องมาสิพาชมบรรยากาศนิดนึงยามเช้าพี่น้องตะเว้นบ่ทันออกเด้อยามเช้าจังซี่ยังอยู่นี่งัวควายกับบท่านออกจากทงเนาะพี่น้องนี่คือทางเมื่อหน้าเฮาเด้พี่น้องตอนนั้นเฮาพี่น้องอาจจะได้เห็นเนาะบรรยากาศยังละห้องอยู่พี่อดแอดอยู่กบบ่พอดีบ่เงินว่าสิไปส่งแน่แดงให้พี่น้องเพิ่นทางอันนี้โอ้น่าจะแม่นคันขากอยู่พี่ห้องอยู่แถวเมืองใหม่เมืองหลวงพี่น้องกะพ่อเฒ่าส่วนมาพี่ก่อนมาอยู่เฮือนสวยเพิ่นก่อนพี่น้องก็เลยได้ออกมาทงไห่ทงหน้าก็เลยจัดบรรยากาศยามเช้าเนาะตามทงไห่ทงหน้าให้พี่น้องได้ครับเบิ่งได้ชมเนาะก็มีหลายคนเขาเจ้าคอมเมนต์มาว่ามาถ่ายคลิปบรรยากาศอยู่ทุ่งไห่ทุ่งหน้าไห่เบิ่งแน่เนาะบรรยากาศยามเช้าพี่น้องกะแนวนี้แหละบ้านเฮาเพราะว่าอากาศมันยังตะเวนบ่ทันขึ้นมันอยากภาพมันอยากบ่คมบ่สัตว์ปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่ายามเช้าเนี่ยทางผีก็เป็นป่าไผ่เบิดเลยพี่น้องป่าไผ่แคมหน้าเนาะตามไปหายไปหน้ามันมีห่วยอยู่พี่น้องตามห่วยน้ำไหลมาแต่ผู้เนาะแต่ผู้สะพองมูลสัตว์นาเจด้วนเพิ่นกระลายอยู่ขี่ข้วยนาเพิ่นลายเติบอยู่พี่น้องอันนี้คือเพื่อนเจด้วนเพิ่นนี่ก็สิเซ่ล่มเลยคือกันเนี่ยเถียงนาโอ้อันนี้ก็สิไปลายเติบเลยพี่น้องเบิ่งนี่โอ้เกือบสิลงไปทางนั่นเลยโอ้เบิ่งแต่บอลมันอันนี้ก็แน่ได้เขาพังดินนะพี่น้องจนนะพี่น้องผมมันเสียแห้งพอสมควรนะเหือนเพิ่นนี่กะมันสิไปแหละล่มมาอีก2 เทื่อเนี่ยพอดีโยบลงเลยเหือนนี่คือเหือนพอเฒ่าเพิ่นอยู่พุ่นสิอยู่3 คนเนี่ยมันสิไปบ่3 คนสิอยู่มื้อนี้พี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิไปหรือบ่3 คนสิอยู่อันนี้ก็แม่นไก่พี่น้องเพิ่นที่อยู่แถวไห่แถวไห่แถวหน้านี่หน้าพอเฒ่านี่ก็หลายพอสมควรขี่ข้วยมูลสัตว์นี่
นี่คือบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยอยู่ไห้อยู่หน้าโอ้กะคักอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทุ่งไห้ทุ่งหน้าไปจักหน่อยเฮาอยู่เหือนแล้วก็สิถ่ายให้บรรยากาศเนาะตอนตะเวนขึ้นวิทย์ป้ายใหม่เนาะพ้นจากป้ายใหม่สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยอันสูงๆนี่ก็เหล่าเขาเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีเขาดอกเดียวนี่ก็เท่าเพิ่นนั้นเอาเมื่อบานหมดห้อยเฮือนใจด่วนก็เกือบสิไปเนาะแค่นี้เพิ่นพังดิ้นน่ะอันนี้ตั้งขึ้นเฮือนพดเท่านี่โอ้ไก่ไปลายเติบคือกันนี่จนเคินเบื้องหนึ่งมาตีนเสาเนาะไปเบื้องนี้ลายโอ้โหไปทางลังเบิดบัดนี้บ่มาทานสร้างนี่ โอ้อันนี้ขนาดเทื่อหนึ่งสองเทื่อเนาะพี่น้องเอ้ยไปเบิดเลยมันบอกง่อยไปทางลังแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพนี่ก็ได้นี่ลมมันมาแต่ผุนพี่น้องเอ้ยมาจากท่าแน่นันบ่เป้โหอีโตรเป้โหบ่อีก็เป้ขึ้นโยบานบ่ต่ออะโอ้เพราะว่าจับกระย่องเด้โอ้เสร็จแล้วเฮาก็บ่จักคิดว่ามันสิดึงน้ำหนักแต่นี่มันหานี่โอ้มันบ่แม่นเนาะโอ้ลมเทื่อหนึงไปเกือบเป็นลังเลยเนาะเถียงนาเนี่ยคันง่ายทองปางงางโอ้เบิดสภาพถ้าเปียมันไปอยู่ไม่จะเดี๋ยวไปเลยพี่น้องเอ้ยสองคนเฮาสิอยู่มันสิไปบ่นี่ไปอยู่บ่อยู่พอบ้านไปบ่เถียงนะเบิ่นนี่เกือบโยบลงเลยมะม่วงนี่จักมีจักบ่จักหยังจักบ่มันคือเขาเจ้าย่างมาแต่บ้านนะเขาเจ้านอนอยู่บ้านพี่น้องอันนี้ก็แม่นเหล่าเขาเด้อถึกลมเนี่ยสังกะสีปลิวออกเปิดบ่อยู่เลยเด้ตะเวนขึ้นแล้วแม่เนี่ยมันมักแตกเอาเดี๋ยวจังหน่อยตอนอยู่สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเลยนี่คือภาพบรรยากาศยามเสาร์เนาะอยู่ไห้อยู่หน้าพี่น้องเลยอยากตีร่างได้อยากตีร่างตีแรงได้กายเบิดอย่าขึ้นนะครับง่ายกายมามกายอย่าขึ้นได้เยอะๆแบบที่ทำเต่า
ไปทางหน้าแล้วเพื่อมันสิกลับคืนสร้างตะปูยาวแล้วเนี่ยยาวตรงลงเงี้ยสุดขั้นยืนเรียงจังจังยืนเอาบางยาละยาตกละอะไรที่เป็นก็ตักเลยตักเลยเอาดีๆได้เลยตะปูยังได้ไปยกพัดตกตั้งงับเลยเราไม่เอาตกหรอกเอาตกขับเพียหน้าตึกตะปูตึกนี่สิเคยโจทย์ดิเดี๋ยวคุณจับก็พออีวิทย์คาเปียปะเนี่ยก็ตั้งคาเปียดูนี่จะคาเปียเนาะคาเปียพัดตรงตรง ระเบิดเป็นยากกว่าว้ายคาเปียปลาจะเป็นเหรอโยในเบสอีกจอกลงสืบอีกเป็นเหรอยาดังโยบาได้จะปลาจะหุไปจะเป็นพวกเป็นเราคือมาเป็นโดอาจจะพูดขาดจะพูดมุงเลยโอเคแล้วบ่บัดนี่โอเคเนาะไม่จะอันนี้กันมันแตกมันอากะเบิดยิงไปหลายเดียวเมื่อบัดนี่เอาถือว่าสำเร็จเลยพี่น้องถือว่าแล้วกันมันไปไม่กะสีใดมันอยู่ไม่สิพาชมบรรยากาศตามทุ่งไห่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเป็นว่าแล้วเลยสิพาชมบรรยากาศเป็นมะคุดกุดจี้แถวให้แถวหน้าตอนนี้เฮาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปหาเบิ่งชมบรรยากาศตามทุ่งไห่ทุ่งนา
เลาะเบิ่งเพิ่นขุดกุดจี้ตามไหหน้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าเนาะเพราะว่าโดนๆเฮาก็จังได้เห็นบรรยากาศอยู่ทุ่งไห่ทุ่งนานะพี่น้องเอ้ยวันนี้สิพาชมไปกองลังนี่อยู่เป็ดไก่เขาเจ้าแถวหน้าพี่น้องเห็นเขาเจ้ากุดจีนน้องขิงกับมาพี่กับสาวมินนี่ได้บ่เนาะไปได้บ่เนาะโอ้มีให้สั่งบ่ได้ให้สั่งบ่ได้กุดจี้ขี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้ามาเนาะ ม่านอยู่ดอกได้บ่หลายจังสิได้น้อยเดียว บ่ได้มันเป็นปองเนาะนี่ให้พี่น้องไอ้บรรยากาศตามทุ่งไห่ทุ่งนายามเช้าพี่น้องประมาณ7 โมงนะตอนนี้เฮาแล้วอยู่เหือนแล้วก็มาพาชมบรรยากาศยามเช้าเนาะแม่บักเคินเพิ่นก็คือสิบ่ได้แล้วอันนี้เพิ่นเห็นแต่ย่างเลยอยู่ไปสิโป่งกล้วยออกไปทุ่งพุ่นแหละโอ้กระแลงเฮียบ่อันนี้สิพาไปทางใดนี่ออกไปทั่วทงพุ่นบ่ตาเวนแดงแดงนับลงตึกสูงโป่งกล้วยอยู่พี่น้องสิออกเมื่อแหละออกเมื่อบ้านเพราะว่าเมื่อวันสิพาไปส่งแหน่แดงให้คนทางในเมืองอีกพี่น้องไอ้พอดีมีคนสั่งมา2 เจ้านะพอดี10 ธงเนาะ10 ถุงหรือว่า10 ธงเนี่ยลาวเอิ้นว่าธงนะพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าถุงนะ10 ถุงพอดีสิไปส่งแถวเขต
เมืองสามัคคีไส้แถวบ้านวัดหลวงบ้านเสยใหญ่พี่น้องเอ้ยสิไปส่งให้เขาเจ้าแถวนั้นเนาะพอดีได้โทรนัดกันแหละว่าสิมาส่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิโจะไว้สำนี้พี่น้องเอ้ยสิจบสำนี้เนาะก็พอกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมและติดตามตลอดมาพี่น้องคลิปนี้ก็พอสำนี้พี่น้องเอ้ยขอบใจเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย